Hi, hello, this is Gi. Welcome back to Vanillaenglishchannel. Today I'm out in the big field นะคะอยู่ที่สนามแบบกว้างมากเลยวันนี้จะมาสอนการออกเสียงแค่คำนี้คำเดียว It's a short video for this pronunciation of this word mountain ใช่ค่ะ mountain ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นตัว T ใช่ปะเราก็อยากจะออกเสียงตัว T ไงเราก็จะบอกว่า mountain ซึ่งถูกต้องแล้วนะคะใช้ได้ออกเสียงแบบนี้ได้นะคะหรือบางครั้งเนี่ยเราไปเจอฝรั่งทำไมเขาออกเสียงไม่เหมือนเรานะคะเขาจะออกเสียงว่า mountain งงไหม ใช่ก็จะเป็น mountain นะคะก็จะเป็นออ่างนะซึ่งอันนั้นก็ออกเสียงได้เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่เลือกเลยจะไปเจอแบบ mountain or mountain ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เติม s เข้าไปนะคะถ้ามี mountain หรือว่าภูเขาเยอะๆนะคะ mountains or mountains Okay so that's it for this short video I hope you like it bye